ไฟเผาร่างชายคนหนึ่งที่ลามเผาทั้งตะวันออกกลาง คุณเชื่อไหมว่าชายขายผักคนหนึ่งที่ถูกตำรวจตบหน้าได้จุดชนวนให้รัฐบาลหลายประเทศล่มสลายและเปลี่ยนตะวันออกกลางไปตลอดกาล เดือนธันวาคมปี 2010 ในเมืองซีดีบูซิดของประเทศตูนิเซียชายหนุ่มชื่อโมฮัมเหม็ดบูอาซิซีพ่อค้าขายผักผลไม้ธรรมดาถูกเจ้าหน้าที่รัฐยึดรถเข็นเรียกสินบนและตบหน้าต่อหน้าผู้คน หลังไม่มีใครรับฟังความยุติธรรมเขาจึงตัดสินใจทำสิ่งที่โลกไม่มีวันลืมบูอาซิซีราดน้ำมันใส่ร่างตัวเองแล้วจุดไฟเผาตัวเองหน้าอาคารรัฐบาลภาพไฟที่เผาร่างของเขากลายเป็นไฟแห่งความโกรธของประชาชนทั้งประเทศผู้คนนับล้านออกมาเดินขบวนต่อต้านความยากจนคอร์รัปชันและเผด็จการนี่คือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติดอกมะลิและเพียงไม่กี่สัปดาห์ผู้นำเผด็จการที่ครองอำนาจมานานกว่า23 ปีก็ต้องหนีออกนอกประเทศแต่เรื่องนี้ไม่ได้หยุดแค่ตูนิเซียโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook และ Twitter กลายเป็นอาวุธของประชาชนคลิปประท้วงถูกแชร์ข้ามประเทศในไม่กี่นาทีอียิปต์ลิบเบียซีเรียเยเมนบาห์เรนผู้คนนับล้านเริ่มตะโกนคำเดียวกันเราต้องการอิสรภาพที่อียิปต์ประชาชนรวมตัวกันที่จัตุรัสทาเรียในกรุงไคโรทะเลมนุษย์นับล้านคนยืนเผชิญหน้ากับรถถังและกองทัพหลังประท้วงต่อเนื่อง18 วันประธานาธิบดีฮอสนีมูบารักที่ครองอำนาจมากว่า30 ปีต้องประกาศลาออกแต่ไม่ใช่ทุกประเทศจะจบแบบนั้นในลิบเบียการประท้วงกลายเป็นสงครามกลางเมืองและจบลงด้วยการเสียชีวิตของโมอัมมาร์กัดดาฟีส่วนในซีเรียรัฐบาลใช้กำลังปราบปรามอย่างรุนแรงและนั่นคือจุดเริ่มต้นของสงครามที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปหลายแสนคนและสร้างวิกฤตผู้ลี้ภัยครั้งใหญ่ที่สุดในโลกยุคใหม่อาหรับสปริงเริ่มต้นจากความหวังของประชาชนธรรมดาแต่สุดท้ายบางประเทศได้ประชาธิปไตยบางประเทศกลับสู่เผด็จการและบางประเทศไม่เคยฟื้นจากสงครามอีกเลยทั้งหมดเริ่มต้นจากไฟของชายคนหนึ่งที่โลกเคยเมินเฉยคุณคิดว่าความยุติธรรมในโลกนี้มีจริงหรือไม่คอมเมนต์บอกหน่อยและกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องเล่ารอบโลก